ระยะทาง 10 กิโลเมตรของที่นี่อาจไกลกว่าที่อื่นเป็นวันเริ่มงาน 2 โมงเช้าเลิก 5 โมงเย็นแต่ความรับผิดชอบตลอด 24 ชั่วโมงมีคนว่าเราบ้าที่ยังอยู่ที่นี่แต่เราไม่ได้อยู่เพราะหน้าที่เราอยู่เพื่อให้แน่ใจว่าสัญญาณแห่งความมั่นใจจะยังคงติดอยู่เสมอ AIS ภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการเชื่อมโยงความช่วยเหลือให้ส่งถึงคุณในทุกนาทีที่คุณต้องการที่สุดของเครือข่าย AIS